ในคืนที่หมอกหนาปกคลุมยอดเขาแห่งทรานซิลเวเนียมีปราสาทหินเก่าแก่ตั้งตระหง่านโดดเดี่ยวเสียงลมพัดผ่านซุ้มประตูดังเหมือนคำกระซิบจากอดีตคนท้องถิ่นเรียกที่นี่ว่าปราสาทแดรคูล่าบ้านของเขาผู้เก่าแก่ผู้ถูกเล่าขานว่าดื่มเลือดและไม่รู้จักความตายมีครั้งหนึ่งพ่อค้าหนุ่มจากเมืองไกลเดินทางมาหลบฝนและหลงทางเขาเห็นควันไฟเล็กๆจากหน้าต่างปราสาทจึงเคาะประตูผู้เปิดคือชายรูปร่างสูงผิวขาวเหมือนหิมะดวงตาเย็นเฉียบแต่มีรอยยิ้มอ่อนโยนชายคนนั้นเชิญให้เขาพักค้างคืนพร้อมเล่าเรื่องเมืองสมัยก่อนและชวนดื่มไวน์กลิ่นแปลกเหมือนโลหิตเมื่อตื่นในรุ่งเช้าพ่อค้าพบว่าทั้งปราสาทเงียบกว่าที่คิดห้องที่เขานอนว่างเปล่าไม่มีใครอยู่แต่บนโต๊ะยังมีรอยแก้วไวน์ครึ่งแก้วและหน้าต่างเปิดออกสู่หุบผาใบไม้สีดำโปรยปลายเขารีบวิ่งลงเนินแต่รอยเท้ากลับนำไปสู่ถ้ำมืดในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะที่ไม่ได้มาจากมนุษย์เสียงนั้นบอกว่าปราสาทไม่รับแขกไปแล้วแขกบางคนกลายเป็นนิรันดร์ตำนานเล่าต่อกันว่าเขาแดรคูล่าหลงใหลในความเป็นอมตะเขาแลกวิญญาณเพื่อการอยู่ต่อแต่ทุกคืนเต็มไปด้วยความโหยหาผู้ที่เข้าใกล้ปราสาทจะต้องระวังเงาและรอยปีกในค่ำคืนอย่าเชื่อคำเชื้อเชิญของผู้ยิ้มหวานหากได้ยินเสียงปีกไหวเหนือยอดไม้คืนหนึ่งที่หมอกหนาจงวิ่งให้ไกลจากแสงเทียนและประตูหินและอย่ามองลงไปที่ดวงตาเยือกเย็นของผู้ที่อาศัยอยู่ในความมืดนั้นเด็ดขาด